เคยทราบค่ะน่าจะเหมือนเพาะผักอะไรอย่างเงี้ยน่าจะแบบหักแล้วก็โตใหม่เองอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่ทราบว่ามันมีการเพาะหรือว่าการปลูกโดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไม่ทราบค่ะสวัสดีค่ะพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะในรายการทะเลไทยคนไทยไม่รู้ค่ะตอนนี้นะคะพันอยู่ท่ามกลางสถานที่ที่เรียกว่าสวยงามมากเลยทีเดียวแต่ใครจะเคยคิดคะว่าสถานที่แห่งนี้เคยได้รับความเสียหายอย่างมากจากการใช้ประมงระเบิดค่ะจนเรียกว่าแทบจะฟื้นฟูกลับมาไม่ได้เลยทีเดียวแต่ณปัจจุบันนี้ค่ะสถานที่แห่งนี้กลายเป็นหนึ่งสถานที่ในประเทศไทยที่เรียกว่าอุดมสมบูรณ์มากที่สุดอีกหนึ่งที่เลยทีเดียวค่ะและวันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปพบปณิธานและอุดมการณ์แห่งการอนุรักษ์กับพวกเขาไปพร้อมๆกันณเกาะทะลุค่ะในอดีตเกาะทะลุนับเป็นแหล่งขุมทรัพย์ทางทะเลที่เต็มไปด้วยทรัพยากรที่มีชีวิตมากมายบรรดานักล่าแห่งท้องทะเลต่างเดินทางมุ่งหน้ามาที่นี่เพื่อกอบโกยทรัพยากรเหล่านี้อย่างไม่มีปราณีการใช้ระเบิดเพื่อหาปลาเป็นไปอย่างแพร่หลายจนในที่สุดปลาที่เคยมีอยู่มากมายมหาศาลก็ลดจำนวนลงอย่างรวดเร็วระหว่างที่เข้ามาจอดเนี่ยมันก็มีเสียงระเบิดปลาเช้าเนี่ยบางทีเป็น10 ครั้งปลาลอยเวลาเราอยู่ที่ข้างในเกาะจะเห็นปลาลอยเต็มหมดก็ถึงเวลาก็ใส่กระป๋องนมตาหมีก็โยนตุ้มขึ้นมาก็เต็มเพียบ2 ลำ 3 ลำโยนข้างเกาะนั่นแหละครับปลาเล็กๆตายลอยเป็นตะขาวทั้งทะเลจากการทำประมงพาณิชย์แบบทำลายล้างกว่า10 ปีเห็นสภาพความเสื่อมโทรมของทะเลคุณปรีดาเจริญพักจึงขายเรือจับปลาแล้วเข้ามาอยู่ที่อำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เมื่อปีพุทธศักราช 2521 โดยเริ่มต้นชีวิตใหม่ร่วมมือกับทางรัฐต่อต้านการทำประมงทำลายล้างสนับสนุนเจ้าหน้าที่ปราบปรามเรือประมงผิดกฎหมายและเริ่มโครงการจัดการทรัพยากรโดยร่วมมือกับชุมชนอ่าวบางสะพานคุณพ่อก็บอกว่าเมื่อก่อนตอนที่ทำประมงอยู่เนี่ย40 ปีที่แล้วครับก่อนที่จะเลิกเรือปี19เนี่ยมาวนเวียนจับปลาอยู่หลังเกาะทะลุมาจากเพชรบุรีนะครับก็จับมาเรื่อยๆแล้วจะมาถึงแถวเนี้ยเขาบอกว่ามันหนาแน่นมากเรือวนลากเนี่ยลากทีหนึ่งมหาศาลวันหนึ่งรายได้เป็นหลายแสนแกตัดสินใจเลิกเพราะว่าแกบอกว่าตอนนั้นเรือมันเยอะมากทุกคนต่อเรือแข่งกันคนหนึ่งมี2 ลำอีกคนก็ต้องมี4 ลำมี10 ลำแข่งกันแต่ปลามันน้อยลงทุกวันแล้วคิดว่าถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างเนี่ยอาชีพประมงน่าจะหมดแน่การอบรมการประมงกับความมั่นคงของชาติของกองทัพเรือเมื่อปี 2524 จึงได้รู้ว่าเจ้าของพื้นที่สวนมะพร้าวบนเกาะจะขายที่ดินบนเกาะให้กับนายทุนต่างชาติคุณปรีดาทราบดีว่าถ้าคนต่างชาติได้ครอบครองพื้นที่แห่งนี้แล้วก็ยากที่จะกลับมาเป็นของคนไทยได้อีกเขาจึงตัดสินใจนำเงินเท่าที่มีมัดจำกับเจ้าของที่ดินบนเกาะและซื้อครอบครองต่อเนื่องตลอดมาก็บอกมันมีบริษัทมีในหน้าเป็นคนสิงคโปร์เข้ามาจะขอซื้อเขาขายไปปั้นกำไร 3-4 เท่าเพราะว่าถ้าจะขายอย่างนั้นเดี๋ยวผมหาพรรคพวกผมซื้อเองไหมผมก็เลยเรียก10 ลาย 18 ลายที่มีสค.1 บนเกาะมีสวนมะพร้าวบนเกาะรับมาจำไป100,000ต่อคนช่วงนั้นจังหวะนั้นแล้วหลังจากนั้นผมก็ขายเรือประมงเอามาค่อยๆทยอยสวนมะพร้าวบนเกาะทะลุตอนนั้นเงินก็ไม่พอก็มีผอกรวกลางสมัยนั้นเนี่ยแต่เฮ้ยดีนี่ว่าซื้อที่ไม่ให้ต่างชาติซื้อตังขาดเท่าไหร่เดี๋ยวพี่ช่วยแกมีบอร์ดเพื่อนบอร์ดแบงก์กรุงไทยเดี๋ยวพี่ไปบอร์ดแบงก์กรุงไทยเอามาตอนนั้นธนาคารก็เลยอนุมัติเงินให้ผมมาเสริมซื้อให้จบซื้อเสร็จแล้วก็ผมมันเป็นทรัพย์แผ่นดินไม่ใช่ของเราหรอกเพราะถ้าเกิดเราปล่อยให้ต่างชาติซื้อไปเนี่ยต่างชาติเข้ามายึดครองพวกเราก็แค่จะไปเหยียบแผ่นดินเขาไม่ได้ในเวลานั้นกรมประมงมีโครงการจัดการทรัพยากรประมงชุมชนอ่าวบางสะพานขึ้นซึ่งนับว่าเป็นโครงการประมงชุมชนแห่งแรกของประเทศไทยนั่นคือจุดเริ่มต้นที่คุณปรีดาได้เริ่มหน้าประวัติศาสตร์แห่งการอนุรักษ์ณเกาะทะลุแห่งนี้โดยร่วมมือกับทางรัฐในการจัดการกับพื้นที่รอบเกาะทะลุให้เหมาะสมกับการดูแลและฟื้นฟูสภาพของท้องทะเลในบริเวณนี้ซึ่งต่อมาคุณเผ่าพิพัฒน์เจริญพักบุตรชายของคุณปรีดาก็ได้สานต่อปณิธานของการอนุรักษ์ณเกาะทะลุแห่งนี้ในช่วงนั้นประมาณปี21 22ช่วงนี้นะครับที่เริ่มแบบ
เนี่ยแนวคิดเรื่องการจัดการทะเลการจัดการทรัพยากรประมงในชุมชนโครงการจัดการประมงในชุมชนเนี่ยก็เป็นไพลอตโปรเจกต์ของอ่าวไทยเป็นอยู่กลางอ่าวไทยพอดีเป็นแหล่งวางไข่ของปลาทูซึ่งเป็นปลาเศรษฐกิจในอ่าวไทยถ้าเราจัดการพื้นที่ตรงนี้ได้เนี่ยมันก็จะเป็นแหล่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็สามารถจะขยายปริมาณปลาในอ่าวเพิ่มขึ้นมหาศาลก็เหมือนกันตรงนี้ทรัพยากรปะการังทรัพยากรสัตว์ทะเลหายากต่างๆที่ขึ้นมาถ้าเราสามารถดูแลรักษาพื้นที่ตรงนี้ไว้ได้มันก็เป็นแหล่งที่จะเพิ่มให้มีทรัพยากรทางทะเลที่เช่นเต่าทะเลใกล้สูญพันธุ์หรือว่าปะการังที่มีความสำคัญในระบบนิเวศให้มันเป็นแหล่งอาศัยแหล่งวางไข่ของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของสัตว์น้ำวัยอ่อนให้มันเพิ่มปริมาณปลาในอ่าวได้มหาศาล ชุมชนอ่าวบางสะพานนับเป็นอีกชุมชนหนึ่งที่มีความเข้มแข็งซึ่งเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ช่วยฟื้นฟูท้องทะเลรอบเกาะทะลุให้กลับมางดงามดังเช่นที่เคยเป็นในอดีตแนวคิดของพี่น้องเมื่อก่อนเนี่ยต่างคนต่างอยู่ไม่มีแนวคิดอะไรออกเรือไปวันหนึ่งได้มาแค่นี้ก็ไม่สนใจอะไรแต่เมื่อเรามีการพูดคุยกันทั้งอ่าว9 กลุ่มเนี่ยเราก็มาพูดคุยกันเป็นสิ่งที่ตอบรับดีมากมีการให้ความร่วมมือตลอดไปประชุมปิดอ่าวประจำปีก็ให้ความร่วมมือแนวเขตที่ขอไว้เครื่องมือบางชนิดนะครับก็ทำตามแนวคิดที่เปลี่ยนไปนะครับความร่วมมือเกิดขึ้นนะครับอ่าวบางสะพานจึงกลับมาอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมนอกจากจะมีโครงการจัดการทรัพยากรประมงชุมชนแห่งแรกของประเทศไทยแล้วชุมชนอ่าวบางสะพานแห่งนี้ยังมีโครงการธนาคารปูม้าที่ประสบความสำเร็จเป็นแห่งแรกของประเทศอีกด้วยธนาคารที่นี้ตั้งเพื่อรับแม่พันธุ์หรือว่าไข่ปูนอกกระดองนะเป็นที่รับฝากแต่เราก็จะจ่ายดอกเบี้ยเป็นปูที่จะจับได้แล้วในนอกทะเลเมื่อจัดตั้งเรามาครั้งแรกๆก็ไม่ประสบความสำเร็จนะเพราะว่าความที่พี่น้องชาวประมงไม่ให้ความร่วมมือต้องซื้อแม่พันธุ์ตัวละ10 บาทก่อนทำไป2 ปีผลที่กลับมานะทีแรกก็ได้วันละโลครึ่ง2 โล 3 โลแต่เมื่อเรามาทำโครงการนี้แล้วนะครับมีธนาคารปูม้าแล้วออกไปประมาณสัก10 โล5 โล 10 โลซึ่งปูเพิ่มขึ้นจนทั้งถึงทุกวันนี้ตั้งแต่ปี2548นะครับที่เริ่มจัดตั้งธนาคารมานะครับก็มันเป็นตัวชี้วัดนะครับว่าที่เราทำกันมามันมาถูกทางแล้วนะครับก็มีปูจับตลอดปีจากความพยายามในการร่วมกันดูแลรักษาชาวอ่าวบางสะพานจึงมีท้องทะเลที่มีความงดงามและอุดมสมบูรณ์สามารถอวดโฉมแก่ผู้มาเยือนได้อย่างภาคภูมิจนในปีพุทธศักราช 2559 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีพระเมตตาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เกาะทะลุและพื้นที่โดยรอบประกาศเป็นพื้นที่ปกปักในโครงการอนุรักษ์พันธุ์พืชอันเนื่องมาจากพระราชดำรินับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่คนในพื้นที่เกาะทะลุและพื้นที่โดยรอบที่จะได้ใช้ทรัพยากรให้ยั่งยืนเกิดประโยชน์กับประชาชนทั่วไปและคนในท้องถิ่นตราบนานเท่านานตอนนี้เป็นประกาศเป็นพื้นที่ปกปักทรัพยากรภายใต้โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชของสมเด็จพระเทพซึ่งอันนี้เป็นเหมือนธงหลักนำให้กับเราให้กับเกาะทะลุให้กับบางสะพานที่มีโครงการพระราชดำริเข้ามาในพื้นที่ทำให้ทุกๆหน่วยงานไม่ว่าจะภาครัฐหรือเอกชนจะต้องเข้ามาร่วมกันมาช่วยกันเพื่อขับเคลื่อนโครงการต่างๆให้เป็นตามวัตถุประสงค์ในเรื่องของการดูแลทรัพยากรในเรื่องของการจัดการทรัพยากรทั้งประมงและทั้งทรัพยากรอื่นๆทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลอื่นๆสัตว์ทะเลหายากใกล้สูญพันธุ์เป็นสิ่งที่ทุกประเทศในโลกมีกำลังให้ความสำคัญเพราะมันเป็นตัวชี้วัดถึงความเป็นไปของสภาพแวดล้อมสนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนเกาะทะลุไอซ์แลนด์รีสอร์ทบริษัทมูบาดาลาปิโตรเลียมประเทศไทยจำกัดเราภูมิใจกับความเป็นไทยเราเห็นคุณค่าของเมล็ดข้าวและเห็นพลังของการช่วยเหลือเราปลูกวันนี้เพื่อส่งต่อให้คนในวันหน้าเราจัดหาพลังงาน
และเป็นพลังร่วมขับเคลื่อนพัฒนาสิ่งใหม่ๆ อนาคตที่เราภูมิใจ มาจากคนไทยที่ร่วมมือกัน ปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน ทุกวันคือโอกาสใหม่ โอกาสที่จะต่อยอดความสำเร็จของวันวาน โอกาสที่เราจะทำในสิ่งที่เราไม่เคยคิดว่าจะทำได้ โอกาสที่จะช่วยกันสร้างสังคมให้มีความสุข และทำให้โลกอยู่คู่กับธรรมชาติตลอดไป บางจากเราเชื่อว่า แค่เพียงหนึ่งโอกาสสามารถสร้างหลายล้านความเป็นไปได้ บางจากสร้างสรรค์เพื่อโอกาสไม่รู้จบ เราภูมิใจกับความเป็นไทย เราเห็นคุณค่าของเมล็ดข้าว และเห็นพลังของการช่วยเหลือ เราปลูกวันนี้เพื่อส่งต่อให้คนในวันหน้า เราจัดหาพลังงาน และเป็นพลังร่วมขับเคลื่อนพัฒนาสิ่งใหม่ๆ อนาคตที่เราภูมิใจ มาจากคนไทยที่ร่วมมือกัน ปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน จริงๆก็คือไม่เคยรู้เรื่องเกี่ยวกับธนาคารปูมาเลย ธนาคารปูนะครับเป็นสิ่งแปลกใหม่สำหรับผมนะ ผมคิดว่ามันเป็นแนวคิดที่ดีมากเลย คือให้พวกเราส่งคืนสิ่งที่เป็นธรรมชาติสู่ธรรมชาติ โดยสภาพทางภูมิศาสตร์และภูมิอากาศของบ้านเรานะคะทำให้ท้องทะเลไทย อุดมสมบูรณ์และก็งดงามมากๆค่ะ เกาะทะลุก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งเช่นกันนะคะ ที่เปล่งประกายความงดงามให้เราทุกคนได้ชื่นชมกันค่ะ ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมายนะคะ ณ ดินแดนแห่งการอนุรักษ์แห่งนี้ค่ะ อีกหนึ่งองค์กรสำคัญที่ถูกตั้งขึ้น เพื่อช่วยดูแลทรัพยากรอันมีค่ารอบเกาะทะลุให้เกิดประสิทธิภาพและเป็นระบบนั้นก็คือมูลนิธิฟื้นฟูทรัพยากรทะเลสยาม มูลนิธิฟื้นฟูทรัพยากรทะเลสยามเนี่ยเรามีโครงการหลักๆเนี่ย3 ส่วนก็คือส่วนที่เป็นซัพพอร์ตโครงการจัดการประมงในชุมชนนะครับส่วนที่โครงการปลูกปะการังนะครับฟื้นฟูปะการังโดยใช้เทคนิครากเทียมนะครับแล้วก็โครงการอนุรักษ์พันธุ์เต่ากระสัตว์ทะเลหายากใกล้สูญพันธุ์ครับซึ่งแต่ละส่วนงานเนี่ยก็จะมีพื้นที่ดูแลแตกต่างไปนะครับในส่วนของโครงการจัดการประมงเนี่ยจะอยู่ที่ฝั่งนะครับหลังจากที่ตั้งโครงการแล้วเราสนับสนุนมีการพื้นที่นะครับให้กับราชพัสดุแล้วก็กรมประมงก็มาตั้งสำนักงานโครงการจนจัดตั้งเป็นกลุ่มประมงจนเป็นสหกรณ์จนมีการบริหารจัดการมาถึงปัจจุบันนะครับเราก็ยังสนับสนุนเรื่องของกิจกรรมต่างๆการมีหน่วยงานต่างๆเข้ามาแล้วก็เชื่อมโยงเข้าไปเพื่อให้เกิดการเรียนรู้เกิดการถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆของเขานี่ให้เชื่อมโยงกับโครงการอนุรักษ์อื่นๆส่วนของเต่ากระเนี่ยเราก็เริ่มมีโครงการที่จะอนุรักษ์พันธุ์เต่ากระนะครับก็มีเจ้าหน้าที่เราก็จัดบุคลากรไปเฝ้านะครับเจ้าหน้าที่ไปเฝ้าในช่วงที่ถึงฤดูวางไข่ก็ปรากฏว่ามีเต่าขึ้นมาวางไข่ทุกปีนะครับและจำนวนไข่เต่าก็เพิ่มขึ้นทุกปีปี 54เนี่ยได้รับการสนับสนุนจากทางกองทัพเรือซึ่งเข้ามาให้องค์ความรู้เราในเรื่องของการเพาะฟักจนสำเร็จนะครับเราเริ่มเพาะฟักเลี้ยงให้โตคือหนีศัตรูทางธรรมชาติได้หรือว่าไม่เป็นเหยื่อไม่เป็นอาหารแล้วก็ปล่อยไป 4,000 กว่าตัวตลอดโครงการที่ทำมาเนี่ยโครงการปลูกปะการังเนี่ยเราทดลองปลูกตลอดแนวชายหาดของเกาะทะลุยาว3 กิโลครึ่งนะครับตั้งแต่ช่วงปี 4142 จนเฟสแรกเนี่ยเราต้องการที่จะสร้างแปลงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับซึ่งจากการทดลองเนี่ยเราสังเกตว่าบริเวณหน้าอ่าวมุกเนี่ยเป็นจุดที่เหมาะสมคือในช่วงฤดูมรสุมมันก็จะมีเขาบังกระแสคลื่นลมมีปะการังโขดที่ช่วยป้องกันไม่ให้แปลงปะการังมันเสียหายนะครับแล้วก็ตรงนั้นก็มีกระแสน้ำหมุนเวียนดีปะการังก็สามารถโตได้ดีนอกจากพื้นที่อ่าวมุกแล้วเนี่ยพื้นที่อ่าวเทียนก็เป็นอีกจุดหนึ่งหลังจากที่ปี 54มีการฟอกขาวปะการังฟอกขาวที่ค่อนข้างหนักก็เลยมีโครงการที่จะไปฟื้นฟู
ปะการังในช่วงบริเวณหน้าอ่าวเทียนถึงปลายหางเนี่ยพื้นที่ตรงนั้นน่าจะประมาณ7 ไร่มีการกำหนดขอบเขตตำแหน่ง GPS ไว้แล้วนะครับรวมถึงพื้นที่หน้าอ่าวมุก14 ไร่นะครับอันนี้คือเป็นโครงการซึ่งต่อยอดมาจากโครงการปลูกปะการัง 80,000 กิ่งที่เริ่มต้นพล9เนี่ยตอนนี้ทางกรมทรัพยากรทะเลและชายฝั่งก็ได้มีการพัฒนาโครงการเกี่ยวกับการฟื้นฟูปะการังในทะเลไทยทั้งหมด 6 พื้นที่ซึ่งเกาะทะลุก็อยู่1 ใน 6 พื้นที่ทรัพยากรปะการังทรัพยากรสัตว์ทะเลหายากต่างๆที่ขึ้นมาถ้าเราสามารถดูแลรักษาพื้นที่ตรงนี้ไว้ได้มันก็เป็นแหล่งที่จะเพิ่มให้มีทรัพยากรทางทะเลเช่นเต่าทะเลใกล้สูญพันธุ์หรือว่าปะการังที่มีความสำคัญในระบบนิเวศเนี่ยให้มันเป็นแหล่งอาศัยแหล่งวางไข่ของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของสัตว์น้ำวัยอ่อนให้มันเพิ่มปริมาณปลาในอ่าวได้มหาศาล สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน โรงแรมรามาดาพลาซ่าบางกอกแม่น้ำริเวอร์ไซด์ เราภูมิใจกับความเป็นไทย เราเห็นคุณค่าของเมล็ดข้าว และเห็นพลังของการช่วยเหลือ เราปลูกวันนี้เพื่อส่งต่อให้คนในวันหน้า เราจัดหาพลังงาน และเป็นพลังร่วมขับเคลื่อนพัฒนาสิ่งใหม่ๆอนาคตที่เราภูมิใจ มาจากคนไทยที่ร่วมมือกัน ปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน ทุกวันคือโอกาสใหม่ โอกาสที่จะต่อยอดความสำเร็จของวันวาน โอกาสที่เราจะทำในสิ่งที่เราไม่เคยคิดว่าจะทำได้ โอกาสที่จะช่วยกันสร้างสังคมให้มีความสุข และทำให้โลกอยู่คู่กับธรรมชาติตลอดไป บางจากเราเชื่อว่าแค่เพียง1 โอกาสสามารถสร้างหลายล้านความเป็นไปได้ บางจากสร้างสรรค์เพื่อโอกาสไม่รู้จบ เราภูมิใจกับความเป็นไทย เราเห็นคุณค่าของเมล็ดข้าว และเห็นพลังของการช่วยเหลือ เราปลูกวันนี้เพื่อส่งต่อให้คนในวันหน้า เราจัดหาพลังงาน และเป็นพลังร่วมขับเคลื่อนพัฒนาสิ่งใหม่ๆอนาคตที่เราภูมิใจ มาจากคนไทยที่ร่วมมือกัน ปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน ครับก็อันนี้ก็คือภาพรวมทั้งหมดของการจัดการทะเลหน้าบ้านของอ่าวบางสะพานซึ่งแต่ละพื้นที่ก็มีรูปแบบการบริหารจัดการแตกต่างกันไป เราได้มีการประชุมกันหลายครั้งนะครับกลุ่มผู้ประกอบการแล้วก็รีสอร์ทแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับทำความเข้าใจกันว่าแนวปะการังในพื้นที่เป็นยังไงการใช้งานการใช้ประโยชน์ในพื้นที่เป็นยังไงนะครับก็มีข้อกำหนดออกมาบริเวณอ่าวกวดเนี่ยน้ำลึกอันเนี้ยใช้ประโยชน์ปกติบริเวณอ่าวมุกเนี่ยที่น้ำตื้นแล้วก็เป็นแหล่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อันเนี้ยจะมีการปิดในช่วงที่น้ำลงต่ำอย่างเช่นปลายเดือนพฤษภาคมมิถุนาช่วงนี้น้ำลงต่ำสุดในรอบปีถ้าเกิดนักท่องเที่ยวเข้าไปมากเกินไปหรือไม่มีการควบคุมดูแลที่ดีก็จะเหยียบบนปะการังกิ่งที่มันเป็นแปลงอนุบาลพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้ส่วนที่อ่าวใหญ่ตัวเนี้ยค่อนข้างจะแข็งแรงเป็นโขดครับตัวนี้ก็จะเปิดเป็นพื้นที่ของการท่องเที่ยวส่วนตรงหน้าอ่าวเทียนตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราให้ความกังวลเพราะว่ามันก็จะมีพวกปะการังเขากวางเป็นทุ่งเลยที่เริ่มฟื้นตัวครับตรงนี้ก็ยังไม่ได้มีการกำหนดเรื่องของการปิดหรือการเปิดใช้ประโยชน์นะครับแต่ว่าก็มีการวางทุ่นรอบแนวเกาะเนี่ยจนถึงเกาะสิงห์เกาะสังนี่ทั้งหมด50 ทุ่นตั้งแต่ปี58นะครับคือทุ่นผูกเรือแล้วก็ทุ่นแนวไข่ปลาทุกจุดดำน้ำนะครับก็เป็นการกำหนดว่า
เรือที่มาใช้ประโยชน์ต้องผูกทุ่นไม่ทิ้งสมอ 2. ห้ามเข้าเกินแนวทุ่นไข่ปลาเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวเพื่อท้องเรือใบจากเรือจะไม่ถึงแนวปะการังเป็นต้นนะครับส่วนที่ต่อเนื่องจากแนวซึ่งก็อยู่ในพื้นที่ของเอกชนเหมือนกันแต่ว่าเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างเซนซิทีฟก็คือเป็นจุดที่เต่าขึ้นวางไข่แต่ก็ต่อเนื่องมาในหุบแล้วก็อ่าวเทียนด้วยแต่ว่าตรงนี้ก็ยังเป็นพื้นที่เอกชนอยู่แต่ซึ่งรีสอร์ทนี่ก็ไม่ได้ไปพัฒนาพื้นที่อ่าวเทียนตรงนี้เนื่องจากว่าก็ค่อนข้างเป็นพื้นที่เปราะบางมากซึ่งถ้าเกิดมีไฟแสงสว่างหรือมีเสียงรบกวนเนี่ยก็อาจจะทำให้เต่าไม่ขึ้นไข่ได้ด้านหลังก็จะเป็นภูเขาหน้าผาด้านหลังตอนนี้ก็เป็นพื้นที่รกร้างว่างเปล่าของกรมที่ดินนะครับอยู่ในขั้นตอนการประกาศอุทยานก็จะไปผนวกรวมกับวรรณปากอ่าววรรณแม่ลำพึงแล้วก็ยกระดับเป็นอุทยานแห่งชาติชื่ออุทยานแห่งชาติอ่าวสยามนะครับรวมพื้นที่รอบเกาะด้วยนะครับประมาณ700 เมตรจากแนวชายหาดก็มีการจัดการทรัพยากรแตกต่างกันครับเรื่องของการใช้ประโยชน์เรื่องการท่องเที่ยวก็รูปแบบหนึ่งการใช้ประโยชน์เรื่องการประมงก็รูปแบบหนึ่งการอนุรักษ์เพื่อการศึกษาวิจัยหรือเพื่อการเก็บรักษาไว้ก็อีกรูปแบบหนึ่ง ผมอยากหยิบยกของการบูรณาการทะเลหน้าบ้านเนี่ยที่จับต้องได้เป็นรูปธรรมคือที่เกาะทะลุนี่แหละครับคือสิ่งที่เป็นตัวแบบของความสำเร็จทางวิชาการที่มีมาตรฐานที่สากลเขายึดถือกันอย่างที่ผมเรียนว่า Marine Spatial Planning ภาษาง่ายๆที่เราคุยเสมอว่าบริหารจัดการทะเลหน้าบ้านที่นี่เป็นตัวแบบของความสำเร็จที่เกิดขึ้นจริงปฏิบัติได้จริงมีตัวชี้วัดของความหนาแน่นของทรัพยากรที่สร้างความนะครับยั่งยืนให้เกิดในที่นี้ถ้าสามารถที่ทำห่วงโซ่ชีวิตนี้มันยังขับเคลื่อนต่อไปได้ทุกคนหวงแหนรักษาดูแลใช้ประโยชน์อย่างมีกฎเกณฑ์กติกามารยาทร่วมกันนี่คือความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นและเป็นตัวแบบสำคัญนะครับที่เราจะใช้เป็นตัวอย่างในการปฏิรูปในทุกพื้นที่ทุกจังหวัดต่อไปได้ครับ และนี่แหละค่ะเกาะทะลุที่เป็นเหมือนแม่แบบในการฟื้นฟูท้องทะเลไทยของเราค่ะไม่ใช่เพียงหน้าที่ของภาครัฐแต่ภาคประชาชนทุกคนก็มีความสำคัญอย่างยิ่งในการช่วยกันดูแลและรับผิดชอบทะเลไทยค่ะและในตอนต่อไปค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะไปพบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญค่ะนั่นคือการปฏิรูปทะเลไทยห้ามพลาดนะคะเพราะทะเลไทยเป็นของคนไทยทุกคน